ทุกคนโอ๊ยเสียงเสียงเป็นอะไรคือแจนก็แค่อยากมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเฉยๆเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้เล่าหรือว่าอัปเดตเลยคือช่วงที่หลังจากกลับจากมาเก๊าก็คือมีเรื่องราวมากมายกับแจนเนี่ยแหละไม่ได้กับใครก็เลยแบบว่าบางทีแบบว่ามาเล่นด้วยน้อยหรือว่าแบบมาคุยด้วยแบบน้อยน้อยลงก็คือตอนก่อนไปมาเก๊าใช่ไหมคะแจนก็ที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นตากุ้งยิงเนี่ยแหละแล้วก็ไปผ่าตากุ้งยิงมาแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาเก๊าบินไปมาเก๊าเลยแล้วคือตอนนั้นน่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยว่าแบบคือจริงๆเครียดนะแบบเครียดมากอะเครียดแล้วก็รู้สึกแบบว่า ทำไมวะทำไมชีวิตเรามันเป็นแบบนี้คือทุกคนแจนอะแบบไม่เคยเป็นตาผู้หญิงนะเคยเป็นมาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ก็เรารู้ว่าโอเคประคบอุ่นวัน2วันแล้วก็ยุบวันหนึ่งก็ยุบแล้วไม่เคยนานกว่านั้นแต่ว่ามาเป็นปีเนี้ยที่แบบเฮ้ยขึ้นแบบใหญ่ขึ้นเป็นตุ่มอะแล้วก็ แล้วก็ไม่ยุบสักทีหนึ่งแบบผ่านไปวัน2วันไม่ยุบอะไรเงี้ยอันนี้คือรอบแรกนะคะที่เป็นช่วงที่ซีรีส์ออนเนาะที่ตอนนั้นใจก็ต้องใส่แว่นอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไม่ยอมยุบอันนั้นก็ใช้เวลากินยาเป็นอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะหายจนมาถึงรอบนี้ที่แบบเฮ้ยขึ้นอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ก็เลยเอ่อพยายามรักษาเองก่อนคือตอนแรกก็ รักษาแบบโอเคเพื่อนแนะนำมาว่าให้กินยานี้แล้วก็ให้หยอดตาอันนี้ก็กินไปแบบ3วัน4วันอะไรเงี้ยแล้วก็หยอดตาไปด้วยแล้วก็ไม่หายแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นดีขึ้นเลยหรือว่าเราแบบไปหาหมอให้เขาแบบว่าลองสะกิดหรือแบบมียาอื่นไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแจนก็ไปหาหมอ ก็คือไปก่อนวันที่จะบินไปมาเก๊านั่นแหละ จริงๆวันนั้นก็มี Live House ด้วยเนาะถ้าทุกคนจำตารางได้ก็แต่มันก็ผ่านมานานแล้วแหละก็คือกะแบบโอเคแค่แบบตรวจแล้วก็เดี๋ยวไป Live House ต่อแล้วก็บินอะไรอย่างเงี้ยชิลๆแต่ใจก็ไม่ค่อยชิลนะก็แบบอยากหายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปโรงพยาบาลปุ๊บจิตใจแบบโอเคมากตอนนั้นจิตใจโอเคอยู่ พอไปโรงพยาบาลปุ๊บก็รอหมอตอนแรกจะไปที่เดิมแล้วก็ที่เดิมเหมือนแบบคิวหมอเขาเต็มก็เลยแบบเปลี่ยนไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งก็คืออันเนี้ยก็ก่อนหน้านี้ก็ไปที่นี่แหละแต่คนเขาเยอะเหมือนกันอะไรงี้ก็เลยกลับไปที่นี้ก็โอเคได้คิวรอหมอปุ๊บเจอหมอปึ้งเขาก็ขอดูตาหน่อยเขาก็ตรวจแบบ พลิกเปลือกตาพลิกเปลือกตาดูอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกอุ๊ยนี่เห็นอยู่นะเนี่ยเหมือนจะมีอยู่2จุดอะไรเงี้ยนี่ก็อ๋อใช่ไหมคะคุณหมอหนูก็เห็น2จุดคือเราเห็นตรงขอบตาไงว่าแบบมันเหมือนจะแบบมีจุดมีปูดอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอบอกเก่งจังเห็นได้ยังไงเนี่ยพลิกตาดูเองเป็นเหรอนี่หมอพลิกตาเลยเหรอคะเขาก็ตรวจไปสักพัก เขาก็ให้เราดูรูปเขาก็บอกว่าเนี่ยที่หมอเห็นน่ะคือตรงนี้ซึ่งมันก็คือข้างในตาทุกคนคนที่เป็นตากุ้งยิงอาจจะ
รู้แหละว่ามันคืออะไรแต่คนที่ยังไม่เคยหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือมันคือข้างในเปลือกตาของเรามันคือการพลิกเปลือกตาบนขึ้นมาแล้วก็จะเห็นแบบเป็นหนองอยู่อะไรเงี้ยแล้วว่ามันมีอยู่2จุดตอนนั้นก็ตกใจแล้วแล้วก็แบบอือฮึเราก็ต้องทำยังไงคะถามหมอคุณหมอก็บอกว่าก็มี2วิธีคือถ้ากลัวเข็มก็กินยาแต่ถ้าไม่กลัวก็ผ่าออกเลย แล้วนี่ก็โอ้โฮในใจก็คืออันจุดนี้ไม่เคยผ่าดิเราต้องยังไงดีวะเนี่ยคือจริงๆก็อยากอยากให้มันเสร็จไปเลยอะหมายถึงว่าแล้วผ่านี่มันจะขนาดไหนเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เป็นน่ะคุณหมอเขาก็แค่เขาก็เราก็นึกว่าอันนั้นคือผ่าแล้วคือการสะกิดต่อมไขมันเฉยๆแต่ว่าอันนั้นก็หายก็ยุบไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าประมาณนั้นก็หายแหละคงแบบมากกว่านั้นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะหนักเราก็บอกว่าเราไม่กลัวเข็มแต่ว่าเราก็ถามว่าแล้วมันจะหายอีกนานไหมคะกว่าจะหายอะไรเงี้ยแผลหรือว่าแต่งหน้าได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถามเขาก็บอกว่าก็เอ่จริงๆก็อยากให้สักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยถึงจะแต่งหน้าได้แล้วก็ข้างในกว่าแผลจะหายก็อาจจะสัก2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็งดใส่คอนแท็กต์เลนส์ไปก่อน นี่คิดอุ๊ยนานมากเลยอะแต่มันคือพาใหญ่กว่าที่เราเคยสะกิดเหรอตอนนั้นเรายังคิดว่าสิ่งนั้นคือการผ่าอยู่นะคะก็เลยแบบมันผ่าใหญ่กว่าที่เราเคยทำเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วแล้วถ้ากินยาล่ะคะคุณหมอก็บอกว่า กินยาก็อาจจะยุบลงนะแต่ว่ามันก็ขึ้นมาได้ใหม่อีกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปปูดตอนไหนไงถ้ากินยาแล้วก็มันก็แค่แบบเอ่ออาจจะระงับได้ชั่วคราวอะไรเงี้ยนี่ก็ก็เปิดตารางงานแล้วก็คือเราก็ไม่กล้าปล่อยให้มันแบบไปปูดตอนไหนก็ไม่รู้อะทุกคนนึกออกเปล่าแบบ เอ่อหลังจากนี้ก็ต้องทำงานอีกรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเอซึ่งคุณหมอเขาก็แนะนำบอกว่าให้ผ่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นผ่าก็ได้แต่เรายังไม่รู้ไงว่ามันคือขั้นไหนใช่ไหมแต่ว่าทุกคนลืมเล่าไปอันหนึ่งก็คือที่อาจารย์บอกว่าเพื่อนแนะนำยามาใช่ไหมแบบให้กินอันนี้ให้หยอดอันนี้อะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็ เอายาไปให้หมอดูบอกว่าตอนนี้กินอันนี้แล้วก็หยอดอันนี้อยู่ค่ะอะไรเงี้ยคุณหมอเขาเห็นยาเขาก็เฮ้ยยากินนี่ใช้ได้นะอันนี้ดีเลยแต่ยาหยอดนี่มันน่าจะทำให้เราเป็นหนักขึ้นนะตอนนั้นคือฮะคุณหมอว่าไงนะคะคือคืออึ้งอะเหมือนในละครแบบฮะมือไม้เริ่มอ่อนอะตอนที่รู้ใช่เปล่าแล้วคือพอหมอแบบเขาก็พูดไปพูดมาแล้วก็บอกให้เราผ่านั่นแหละแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆมันขึ้นเป็นก้อนอย่างเงี้ยน่าจะเพราะยาหยอดตาของเราด้วยนะมันเลยทำให้แบบเป็นแบบเชื้อมันรวมจับกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้นี่ก็เลยแบบโอ้โฮคือตอนนั้นใจแบบคือมันใจแป้วอะทุกคนนึกออกเปล่าแบบ เฮ้ยอะไรวะตอนนั้นก็เริ่มแบบคือมันก็นอย1กลัวอีก2ไงเพราะว่าก็ไม่รู้ผ่ายังไงเขาก็บอกว่าแต่ตอนผ่าต้องเดี๋ยวมีหยอดตายาชาหยอดยาชาแล้วก็ฉีดยาชาอีกนะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูต้องเจ็บแน่เลยอะแล้วนี่ก็บอกแล้วมันจะเป็นยังไงคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องปิดตาก่อนแบบประมาณ3-4ชั่วโมง4ชั่วโมงนั่นแหละ4ชั่วโมงก่อนแล้วก็ถึงจะเอาออกได้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเฮ้ยไม่ใช่เล็กๆแล้วว่ะมีปิดตาด้วยก็เลยโอ้โฮชีวิตตอนนั้นแบบเครียดอะเครียดจริงๆแล้วก็เลยต้องโทรหาผู้จัดการเนี่ยว่าหนูของานพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูแบบ เอ๊ยงานที่มาเก๊าอะค่ะหนูขอแบบ
ใส่แว่นหรือว่าปิดตาได้ไหมเพราะว่าอันนี้เกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ยแบบไม่ทันแล้วคุณหมอให้ผ่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ผ่าเราก็กลัวว่าแบบไม่รู้ว่าจะไปแบบบวมอีกตอนไหนอีกอะไรเงี้ยก็กลัวมันจะไปทับงานอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะแจนอะก็คิดถึงไอ้นี่พอดีแบบเฮ้ยงั้นเราแบบคอสตอมที่ปิดตาดีกว่าเพราะว่าในชุด Benefit อะเราก็ในตอน Benefit เราก็อยากแบบให้ทุกคนเห็นหน้าเราบ้างเราก็เลยบอกเดี๋ยวเราทำปิดตาแบบเก๋ๆดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยตอนนั้นในขณะที่รอหมออยู่อะก็เลยแบบว่าให้น้องอะช่วยหาผ้าปิดตาที่แบบ เป็นแฟชั่นน่ะได้ไหมแล้วก็แต่ว่าก็ต้องหาที่ปิดตาที่แบบเป็นยาด้วยสำหรับทางการแพทย์ด้วยเพื่อแบบปิดเราชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็เป็นแบบสวยงามอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือวันนั้นก็แบบก็เครียดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าจะเอาวันนั้นเลยเพราะอีกวันหนึ่งบินตอนเช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาที่เขาพร้อมส่งวันนั้นแล้วก็ส่งให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้น้อง ช่วยหาเนี่ยน้องที่รู้จักเนี่ยช่วยกันหาอะไรเงี้ยแต่น้องส่วนใหญ่น้องหานะเพราะว่าเราตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้วแบบให้น้องช่วยหาหน่อยได้ไหมแบบก็ส่งแบบไปว่าพี่ขอแบบนี้ได้ไหมแบบลองช่วยพี่หาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นจิตใจก็เริ่มแบบมันใกล้ผ่าแล้วไงก็บอกน้องเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกให้ไปขึ้นเตียงแล้วบอกไปหยอดยาชานะคะเขาก็ให้หยอดยาชาก่อนตอนที่นั่งอยู่อะไรเงี้ยก็หยอดประมาณ2-3ครั้งแล้วเขาบอกคุณหมอจะมาแล้วไปที่เตียงนะคะอะไรเงี้ยไปที่เตียงปุ๊บหยอดอีกรอบหนึ่งเนี่ยแบบในหัวนะมันชอบคิดแบบเฮ้ยมันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมหยอดหลายรอบจังเลยแบบมันจะเจ็บขนาดไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคนแบบชอบจินตนาการไงทุกคนแบบว่าทั้งแบบตอนทำฟันอะไรเงี้ยก็เป็นก็เลยไม่ค่อยชอบแบบไปทำฟันบ่อยหรือว่าถ้าไม่ได้จำเป็นแบบขูดหินปูนอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้อยากจะทำฟันบ่อยเพราะว่ากลัวอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่เคยแล้วก็แบบ อะไรวะเนี่ยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคพยายามแบบคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็คุณหมอก็มาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเดี๋ยวฉีดยาก่อนนะตรงเนี้ยจะเจ็บที่สุดเลยตอนฉีดยาชาเขาก็ฉีดยาชาก็เจ็บจริงเจ็บอันเนี้ยเป็นความเจ็บที่แบบมันบวกกับความเครียดของเราด้วยอะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำตาเริ่มไหลแล้วคือเคยไหมแบบว่าฉีดยาแล้วมันก็เจ็บอะแต่มันทนได้มันแต่มันน้ำตามันไหลเองอะนึกออกเปล่าอันเนี้ยก็เป็นแบบนั้นแบบมันเจ็บจนน้ำตามันไหลเองแล้วก็บวกกับจิตใจอะที่มันแบบมันนอยมันเครียดมันทุกอย่างอะก็เลยน้ำตาไหลออกมาแบบไหลไม่หยุดอะไหลแบบอยากหยุดมากเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันน่าจะเป็นอุปสรรคในการผ่าตัดหรือเปล่าแบบการที่น้ำตาเราไหลออกมาแบบเนี้ย ก็ไม่รู้อะแล้วก็แบบพยายามแบบคิดเรื่องอื่นไม่ให้น้ำตามันไม่ไหลอะแต่ว่าจนถึงแบบหมอเขาก็เอาเครื่องมือมางัดตาเราแล้วอะงัดแบบรู้เลยว่าแบบแต่เราไม่เจ็บนะตอนนั้นไม่เจ็บเลยแบบว่าเขางัดแบบเปิดเปลือกตาเราอะแล้วก็กรีดหนองแล้วอะไม่เจ็บเลยนะขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยไม่เจ็บเลยแต่ว่าเกร็งแล้วก็กลัวมากคือจิกแขนตัวเองมากอะ จิกแบบจนแบบว่าบอกพี่ไปว่าพี่คะขอจับมือหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันกลัวอะมันกลัวมากแบบเราไม่เคยทำใช่เปล่าก็หนูขอจับมือหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือพี่พยาบาลเขาก็ให้จับมือแล้วก็จับอยู่อย่างงั้นแบบบีบแล้วก็ยิ่งบีบก็ยิ่งร้องไห้ออกมาแล้วก็เหมือนแบบคุณหมอก็บอกเนี่ยมันมีอยู่2ที่นะแบบที่หนึ่งเหมือนจะอันใหม่อีกที่หนึ่งเหมือนจะมีมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยนึกถึงตอนที่เราเคยเป็นครั้งที่แล้วแต่ว่าไม่ได้เอาออกมันก็เลยเหมือนแบบโผล่ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็เลยใจก็ดีแล้วแหละที่ผ่า
แต่น้ำตาก็ยังไม่หยุดไหลอะทุกคนมันก็ไหลอยู่อย่างงั้นน่ะแล้วมันก็เสียใจอะมันแบบมันทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเราอย่างเงี้ยหยุดอย่างเงี้ยแต่ว่าหัวก็พยายามคิดไปเรื่องอื่นนะแต่ว่ามันใจมันไม่ไหวแล้วไงมันก็ร้องอย่างเงี้ยร้องจนแบบจนเราก็ไม่รู้แล้วแหละว่าอุปสรรคไม่อุปสรรคยังไงแต่ว่าพยายามแล้วมันไม่หยุด จนเขาจนคุณหมอเสร็จตอนที่แบบของเก่าอะมันแอบแบบรู้สึกนิดหนึ่งแต่ไม่ได้เจ็บแต่แค่รู้ว่ามีการบีบที่มันแบบต้องต้องเค้นออกมาเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเริ่มแบบเป็นก้อนแข็งแล้วไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบเคยเป็นเปล่าแบบมันรู้สึกโอ๊ยอะไรวะทำไมถึงเป็นอย่างงี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนั้นก็คุณหมอเขาก็ปิดตาแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยว4 ชั่วโมงค่อยเอาออกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเอาออกไม่ต้องตกใจนะก็จะมีแบบคราบเลือดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราไปผ่ามาอย่างเงี้ยแล้วคือพอปิดตาใช่เปล่า เราก็ยังร้องอยู่อะร้องแบบพยาบาลพาออกมาข้างนอกมารอเอกสารก็ร้องแล้วไปคนเดียวด้วยไงแบบคือเราไม่คิดว่าจะแบบต้องผ่าขนาดเนี้ยไปคนเดียวก็ปิดตาไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ร้องคือเราอืมไม่ได้สะอื้นไม่ได้อะไรนะแต่น้ำตามันไหลไม่หยุดอะเหมือนจิตใจมันบอบช้ำเราก็พิมพ์บอกเพื่อนบอกทุกคนแบบบอกผู้จัดการว่าเพื่อนก็แบบบอกจริงๆบอกใส่สีกระปุกอะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยมันไปมาผ่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยต้องผ่าเลยอาจจะแบบว่าคือจริงๆวันนั้นมีซ้อมด้วยแล้วก็แบบเลยแบบไม่ได้ไปซ้อมขอโทษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องผ่าแล้วก็ทุกคนก็แบบปลอบใจน้ำตาก็ไหลอีก คือรู้เลยว่าคือผ้าที่ปิดตามันเปียกอะมันเปียกแล้วอะแล้วก็คิดไปอีกโอ๊ยไม่อยากนึกถึงตอนที่ต้องแกะผ้าเลยเพราะว่าเลือดก็ไหลแล้วก็น้ำตาเนี่ยมันก็คงเอาเลือดออกมาอีกมันจะเยอะแค่ไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยกลัวตอนนั้นก็ไม่มีแรงอะเขาก็เอารถเข็นมาเข็นไปแบบจ่ายตังค์ไปรับยาอะไรอย่างงี้แล้วก็ เหมือนต้องขับรถอีกขับรถไปหาน้องที่ให้ซื้อที่ปิดตาให้เนี่ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะมาส่งที่สนามบินใช่ไหมอีกวันหนึ่งก็ไปนอนกับน้องแล้วก็โอ้โฮก็คือพอถึงเวลาที่ต้องเปิดอะก็แบบให้น้องเปิดให้เราก็บอกไม่เอาไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ยกลัวน้องบอกดูเหอะ ดูโอ๊ยก็เป็นเลือดแบบแต่มันไม่ได้เลือดสดอะค่ะก็เป็นเลือดแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบมันก็ใช้เวลาที่แบบไหลมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเห็นก็โอ้โฮตาบวมนอยมากเลยทุกคนจริงๆแบบที่สุดเลยอะแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะแต่ว่าเราก็ต้องไปหาทุกคนไงก็แบบว่าไม่นอยๆแบบ ขอแค่เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็ยุบแล้วมันก็เป็นอย่างงั้นทุกคนคือพอเปิดเสร็จใช่ไหมก็เห็นแล้วว่ามันแบบบวมอะไรเงี้ยแต่พอตื่นมาบวมอยู่ก็บวมก็บวมอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบหนักเท่าตอนแรกแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็เจ็บน้อยลงแหละเจ็บน้อยเฮ้ยอินเทอร์เน็ต โกรธนะเว้ยเล่ามาตั้งนานคือตอนเล่าอะก็เล่าไปเรื่อยๆไงยังไม่ได้ดูแต่มันขึ้นมาว่าอินเทอร์แบบเหมือนเน็ตไม่ดีอะตอนนี้ยังดีอยู่ไหมตอนนี้มันดีอยู่ไหมก็คือ
คนพูดไม่ท้อคนฟังไม่ถอยเนาะอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะถ้าสมมุติมันเกิดปัญหาอีกเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังใหม่นะคะไม่ต้องกลัวเล่าแน่อันนี้มีเสียงหรือยังอันนี้ทุกคนได้ยินหรือยังใครจะแกล้งอะไรฉันอีกไหมอืมอย่านะอย่านะหนูบอบบางหนูใจบางนะคะตอนเนี้ยมีมีไหมโอเคๆอะแล้วหนูถึงไหนแล้วเนี่ยคือเอางี้ก็ที่เป็นอ่าต้องปิดตาข้างเดียวใช่ไหมที่มาเก๊าอะก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเรายังแก้ปัญหาได้ทันอันนี้เล่าประติดประต่อถูกไหมเนี่ยคือแจงก็ไม่รู้ว่าเราหยุดแจนหยุดไปตั้งแต่เมื่อไรนั่นแหละแล้วก็โอเคกลับมาแต่ว่าอ้าวจะพูดอะไรนะอย่านะอินเทอร์เน็ตอย่าเพิ่งไปอ๋อโอเคถึงนี่ถึงเปิดตาเองเหรอนี่เล่าถึงเปิดตาแล้วไปสนามบินเองเหรอคือตาบวมตอนเปิดมาตาบวมใช่ไหมแต่ว่าเอ่ออีกวันหนึ่งที่ไปสนามบินอะมันก็บวมน้อยลงก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้วแล้วก็พอไปแล้วก็มันก็ได้อยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกแล้วก็มีเจ็บตาอยู่บ้างแต่ก็พยายามแบบดูแลเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นคนคิดเยอะไงแบบว่าไม่อยากเป็นอะไรอะไม่อยากป่วยไม่อยากแบบอยากให้มันหายเร็วๆอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละแล้วก็ใช้ วันนี้ก็เลยได้ลุกแบบที่ทุกคนเห็นว่าแบบใส่ที่ปิดตาเป็นโจรสลัดตาเดียวแบบนั้นน่ะค่ะก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะแต่ว่าไม่ได้อยากให้มีครั้งที่2พอแล้วเพราะว่าก็เครียดมากเลยเครียดแบบสุดๆเลยแต่ก็เต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบลุกนั้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนลุกแล้วกันในข้อเสียยังมีข้อดีเนาะแต่แบบได้เห็นลุกใหม่ๆที่ทุกคนแบบไม่เคยเห็นแล้วกัน แต่เรื่องมันยังไม่ได้แค่นั้นน่ะสิคือตอนนั้นก็แบบโอเคคิดว่าโอเคอะกลับมาปุ๊บกลับมาที่ไทยวันที่กลับเลยกลับมาปุ๊บถึงตอนกลางคืนใช่ไหมก็วันก่อนกลับอะก็รู้สึกแบบเพลียๆแล้วเหมือนแบบเหมือนร่างกายแบบมันเพลียๆแปลกๆอย่างงี้ก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าเราอะเครียดแน่เลยเรื่องแบบเรื่องตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมถึงแบบอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเราเครียดเราก็กินไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแบบกินได้ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีแบบก็คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็พอกลับมาปุ๊บก็รู้สึกมันแบบเหมือนไม่ค่อยสบายเลยเพลียๆแต่ว่าอีกวันหนึ่งก็ต้องทำงานก็เลยแบบโอเคคงเพลียแหละก็นอนพักแต่พอตื่นมาก็แบบเฮ้ยท้องเสีย ท้องเสียอะแต่ว่าเสียตั้งแต่อยู่ที่มาเก๊าแล้วนะคะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเสียหลายวันแล้วอะไรอีกเออแล้วก็เริ่มมีอาการเพลียอีกเหมือนไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไปทำงานก่อนแล้วก็คิดว่าเราอาจจะนอนน้อยพักผ่อนน้อยแล้วก็เครียดไรเงี้ยก็เลยไปทำงานปุ๊บแต่ว่าตอนทำงานอะก็ไม่ค่อยไหวอะคือรู้สึกเลยว่าแบบร่างกายแปลกๆ ร่างกายเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแบบเฮ้ยอะไรแล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยโอเคพอทำงานเสร็จปุ๊บก็รีบกลับไปพักกลับไปนอนกลับไปนอนก่อนเผื่อว่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่รู้เป็นไรเพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบผะอืดผะอมด้วยตอนนั้นก็คิดในใจนอนน้อยเหรอพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้คิดไปอีกก็การนอนน่าจะช่วยเราแหละก็เลยไปพักผ่อนไปนอนปุ๊บก็ตื่นมาสักประมาณ2ทุ่มตอนแรกเหมือนเลิกงานก็ประมาณแบบบ่าย3อะไรเงี้ยไม่น่าเกินตอนนั้นจำไม่ได้แล้วแต่ก็นอนแบบถึงประมาณ2ทุ่มก็ตื่นมาแล้วก็แบบก็รู้สึกดีขึ้นนะแต่ก็ยังมึนๆหัวอยู่ไม่รู้เป็นไรอะไรเงี้ยอืมก็เลยโอเคถ้าตอนแรกอยู่ก็ไปนอนแบบอยู่กับน้องไงแล้วน้องก็ถามว่าแบบพี่แบบไหวไหมอะไรเงี้ยไปหาหมอไหมนี่ก็บอกเฮ้ยยังไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวนอนดูก่อนนี่ว่านอนเยอะๆอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยพอตื่นมาอ้าวอีกวันหนึ่งอุ๊ยหาหมอเหอะยังท้องเสียอยู่เลยแต่ว่าท้องอะดีขึ้นแล้วแต่ว่าแบบก็รู้สึกแปลกๆอยู่แบบผะอืดผะอมอะไรเงี้ยอยากจะอ้วกแล้วก็รู้สึกแบบอ่อนเพลียก็เลยไปหาหมอให้น้องพาไปหาหมออีกคือเอาจริงๆนะแบบซึ่งก่อนหน้านั้นด้วยอะคือแจนอะไปโรงพยาบาลบ่อยมากอะจน โอ้โฮใช้ประกันหมดอะในช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเบื่อแล้วอะเบื่อที่ต้องไปโรงพยาบาลอันนี้ก็ไปอีกแล้วก็ไปหาหมอก็บอกเขาว่าแบบแบบมีอาการอย่างงี้ๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาให้ไปหาหมอระบบทางเดินอาหารอะไรงี้ก็ตรวจไปตรวจมาหมอก็บอกว่าเป็นลำไส้อักเสบนี่ก็ฮะ นึกออกเปล่าคืออะไรทำไมเกิดอะไรขึ้นชีวิตเป็นไรอีกอะไรเงี้ยนี่ก็บอกเหรอคะโอ๊ยคือแล้วคือเขาก็ถามแหละแบบมันน่าจะแบบเกิดจากเชื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เขาก็พูดนี่ก็แต่เขาบอกเดี๋ยวมันกำลังจะหายแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าแบบเริ่มถ่ายปกติได้อะแปลว่าโอเคอาการดีขึ้นอะไรเงี้ยนี่ก็อ๋อโอเคค่ะเขาก็ให้ยามากิน ก็แล้วเราก็มีอาการเหมือนแบบแน่นท้องอะไรอย่างงี้ด้วยไงเขาก็เลยแบบให้ยามากินทั้งหมดอะไรเงี้ยทั้งเรื่องส่วนใหญ่ก็เรื่องแบบกรดในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ค่อยมีความรู้อะเรื่องเรื่องเรื่องอาการเรื่องยาก็เขาให้มาเราก็โอเคก็กินอะไรเงี้ยก็กินแล้วก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้หายแบบทีเดียวนะหมายถึงว่ากินแล้วก็แบบก็คือตั้งแต่วันนั้นน่ะก็กินโจ๊กกินข้าวต้มมาตลอดกินแบบกินอยู่อย่างงั้นน่ะกินโจ๊กกินข้าวต้มสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะเบื่อเบื่อข้าวต้มแล้วก็เบื่อโจ๊กมากแต่ว่ากินได้เพราะว่าอร่อย แต่ถามว่าก็อยากกินอย่างอื่นด้วยเหมือนกันแต่มันแบบก็ยังไม่กล้ากินแล้วก็หมอก็ยังไม่ได้ให้กินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบกินอ่อนๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็กินแค่นั้นแล้วก็มันเหมือนอาการมันก็เริ่มดีขึ้นจนมาแบบเหมือนวันที่ยาใกล้จะหมดใช่ไหมตอนนั้นอาการแบบอุ๊ยเหมือนคนแบบจะหายแล้วอะคือมันแบบแค่นิดเดียวอะทุกคนแบบว่ามันจะแน่นๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรถ่ายอะไรอย่างงี้ปกติแล้วใช่ไหมแล้วก็ คิดว่าโอเคหายแล้วแล้วจริงๆวันนั้นน่ะอีกวันหนึ่งอะหมอนัดให้ไปดูอาการแล้วโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมี follow up นะคะอะไรเงี้ยนี่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะหายแล้วเพราะว่ามั่นใจมากว่าแบบเราหายแล้วเพราะอาการมันดีขึ้นจนเหมือนแบบ หายแล้ววันนั้นเราก็แบบไปกินปิ้งย่างคือก็กินปิ้งย่างแบบแต่ว่าก็เคี้ยวแบบละเอียดนะคือใจเป็นคนกินช้าอยู่แล้วไงไม่ได้แบบกินเร็วหรืออะไรเงี้ยกินช้าอยู่แล้วแล้วก็กินแบบอาหารสุกกินอะไรแบบหมูที่มันสุกเนื้อที่มันสุกอะไรเงี้ยก็กินแบบดีๆอะกินข้าวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เลยแบบคงหายแหละแล้วก็เหมือนเอ่อ ช่วงช่วงนั้นก็เหมือนแบบอีกวันหนึ่งก็เราก็คิดว่าเราคงหายแล้วใช่ไหมเราก็เริ่มกินแบบ
ปกติแล้วแบบอะไรที่มันยังแบบที่เขาบอกอย่าเพิ่งกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกินใช่แต่วันแรกยังไม่ค่อยเท่าไรแต่อีกวันหนึ่งวันนี้แบบพาพ่อไปกินข้าวนอกบ้านแล้วแบบเราก็อยากกินเมนูโปรดเราไงคือเป็นคนชอบกินหล่นมากหล่นอ่าปลาสลิดหล่นปูอะไรอย่างเงี้ย ที่ร้านอาหารไทยก็พาไปกินที่ร้านอาหารไทยแล้วเราก็อยากกินเมนูนี้มากแต่คือทุกคนนึกออกเปล่าหล่นกินต้องกินกับอะไรข้าวสวยแล้วอะไรผักดิบซึ่งผักดิบอะก็เป็นสิ่งที่หมอเขาไม่ได้อยากเขาไม่ให้กินเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้ท้องอืดแล้วมันจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยรวมถึงข้าวกล้องข้าวแบบไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ยังไม่ควรกินหมอพูดมาอย่างงี้แต่ ในตอนนั้นน่ะเราอยากกินแล้วพ่อเราก็อยากกินเราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกหายแล้วหายแล้วแหละก็กินปกติก่อนหน้านี้เราก็กินได้พอเราหายเราก็ต้องกินได้เออก็กินกินแบบอร่อยๆด้วยนะแต่ว่าก็กินผักแบบประมาณแบบไม่ได้กินทุกอย่างเพราะว่าก็กลัวยังมีความกลัวอยู่ในใจแต่ว่าก็กินแล้วก็กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยเพราะว่าเป็นคนชอบกินไรซ์เบอร์รี่อยู่แล้ว ก็นึกว่าหายก็กินโอ้โฮทุกคนคือหลังจากวันนั้นน่ะทุกอย่างมันเหมือนกลับมาเหมือนเดิมหมดเลยอะแล้วคือระหว่างที่รักษาตัวอะทุกคนก่อนหน้าเนี้ยเราก็รู้สึกแบบมันก็เพลียมันก็เหนื่อยมันก็แบบบางทีมันก็ทรมานเนาะแบบทำงานแล้วเราทำอะไรไม่ได้อะแบบเราก็ต้องอดทนน่ะแล้วก็ต้องให้มันผ่านไปอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบ เราอยากกินเราเหนื่อยๆอะเราอยากกินของที่มันอร่อยของที่มันแบบโอ้โฮไอติมอย่างเงี้ยชานมไข่มุกอะก็ไม่กล้ากินไม่กินอะไรเลยอะจนแบบมาถึงวันที่เรารู้สึกว่าหายใช่ไหมเราก็เลยแบบใจร้อนอะแบบจะกินอันนี้พอกินปุ๊บอาการเริ่มกลับมาอีกวันหนึ่งก็ยังไม่รู้ไงแต่ว่าพอวันที่กินน่ะเราก็แค่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มาขนาดนั้นนะแต่ก็รู้สึกแบบเริ่มแบบคืดๆที่ท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกวันหนึ่งไปทำงานโอ้โฮอันนี้แหละยังไม่รู้ตัวไปกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อีกรอบหนึ่งคือแจนอะวันเนี้ยแจนไปหาหมอมาอีกแล้วแจนก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟังเขาบอกว่าอุ๊ยแบบเหรอข้าวไรซ์เบอร์รี่มันข้าวไรซ์เบอร์รี่มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่บอกหนูก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหนูจำได้ว่าที่หนูอะเริ่มเป็นหนักเพราะว่าหนูอะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับแบบพวกผักดิบอะไรเงี้ยพออีกวันหนึ่งเราก็ดันไปกินผักดิบไปกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบแน่นกว่าเดิมคือไปถ่ายงานอะถ่ายแบบเช้าบ่ายอย่างเงี้ยตอนเช้าไม่เป็นไรแต่ตอนกินข้าวเที่ยงอะเราไปกินข้าวนั้นโอ้แน่นเลยอะก็เลยแบบ ใช่แน่เลยอะคือวันนั้นแบบแน่นจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้อะต้องแบบซื้อยากินตอนนั้นเลยอะไม่เคยเป็นอย่างงี้มาก่อนเลยอะแล้วก็เลยแบบต้องรีบขับรถกลับบ้านซึ่งไกลมากกว่าจะถึงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาก็แบบเฮ้ยอะไรเป็นไรก็คิดว่าอาการเดิมกลับมาแน่เลยอะไรเงี้ยก็เลยสั่งยาอันนี้ก็สั่งเองแบบตามที่เคยกิน ก่อนหน้านี้เซตก่อนหน้าที่ไปหาหมอก็สั่งใหม่สั่งมากินก็เริ่มกินตั้งแต่วันนั้นแล้วก็กลับมากินข้าวต้มเหมือนเดิมคราวนี้ก็คือเคร่งครัดเลยข้าวต้มกับโจ๊กกินอยู่แค่นี้2อย่างก็ไปกองไปอะไรก็ข้าวต้มกับโจ๊ก อะไรอย่างงี้แต่ว่าข้าวขาวก็กินข้าวสวยก็กินได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องกินแต่กับแบบอะไรที่มันไม่มันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะเราก็อยากหายเร็วไงเราก็เลยแบบพยายามแบบเลี่ยงของที่ดูจะทำให้เกิดอาการได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็กินๆอย่างเงี้ยจนมาถึงเมื่อวานนี้แล้วกันก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมไม่หายวะทำไมมันยังเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวันที่ดีนะทุกคนวันที่แบบวันที่เราแบบรู้สึกอุ๊ยอาการมันดีขึ้นแล้วไม่เป็นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อีกวันหนึ่งกลับมาโอ้โฮวันนี้แบบแน่นทำไมแน่นจังทั้งที่ก็กินคล้ายๆเดิมด้วยนะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นอะไรแบบเริ่มวิตกกังวลแล้วเป็นคนอย่างงี้นะเป็นคนแบบกลัวขี้กลัวไม่อยากไม่สบายอะไม่ชอบแล้วเราจะกลัวไงแบบกลัวว่าเราเป็นไรเปล่าเนี่ยกลัวว่าแบบเฮ้ยเราหรือเราเป็นหนักกว่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลย เมื่อวานอะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วขอไปหาหมอต้องไปหาหมออีกรอบหนึ่งไม่รู้แล้วเป็นไรเนี่ยก็เลยวันนี้ก็เลยไปหาหมอมาอีกรอบหนึ่งก็เปลี่ยนหมออีกไปโรงพยาบาลอีกอะไรเงี้ยแต่ก็เล่าอาการทั้งหมดให้เขาฟังว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้มาจนถึงตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่คุณหมอเก่งมากเลยอะคุณหมอเขาก็แบบว่า เขาก็ถามแบบอ๋ออืมถามแบบถามเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตอบเขาก็คือก็เข้าใจสถานการณ์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแบบตอนนี้เราน่าจะเป็นกรดไหลย้อนอ้าวอะไรคือเขาก็ถามเยอะแหละแบบว่า เราแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะกินตอนเช้ากินข้าวยังไงกินแบบกินกี่มื้อวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแจเป็นคนติดกาแฟใช่ไหมแต่นี่ก็งดมาตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นลำไส้อักเสบนะคะก็ไม่ได้กินมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็คือก่อนหน้าเนี้ยเราน่าจะกินมาเยอะมากหมายถึงว่ากินเยอะเยอะในแบบบางทีกินโดยที่ท้องว่างอะไรอย่างเงี้ย เขาคุณหมอบอกว่ามันไม่ค่อยดีอืมกาเฟอีนอะแบบไม่ค่อยดีถ้ากินตอนท้องว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเรื่องมื้ออาหารอีกนี่บอกก็ไม่แน่ใจค่ะแบบบางวันก็2วัน1 3ก็มีอะไรเงี้ยมันแล้วแต่วันเลยแล้วก็ถามเรื่องแบบกินข้าวกี่โมงก็แล้วแต่วันเหมือนกันค่ะแบบถ้าต้องตื่นเช้าก็กินเช้าถ้าวันสายๆก็ตื่นสายเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ก็พอจะเข้าใจแล้วเขาก็ตรวจท้องอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โฮแบบเออน่าจะเป็นแบบเรื่องแบบกรดไหลย้อนมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นหนักแต่ว่าเขาก็ให้ยามาแล้วก็ให้เราปรับการกินอาหารโอ้โฮ แล้วก็นี่ก็บอกโอ้โฮคุณหมอหนูอะกินข้าวต้มมา2อาทิตย์แล้วอะหนูเบื่อเขาบอกกินอย่างอื่นได้กินได้คือคุณหมอน่ารักมากแบบกินอย่างอื่นได้กินข้าวสวยได้แล้วก็แบบก็เลี่ยงอะไรที่มันแบบเป็นกรดเป็นเผ็ดแบบไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดกะเพราก็กินได้กินกะเพราเด็กๆที่มันไม่เผ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่รสจัด แล้วก็ผลไม้กินได้แต่ก็ผลไม้แบบหวานจืดอะกินได้แต่เปรี้ยวอะไรเงี้ยกินเขาก็แนะนำมาอะไรเงี้ยคือจนถึงตอนนี้ทุกคนอ่าวันเนี้ยเอาจริงๆนะอาการดีขึ้นเพราะว่ายาที่กินของหมอวันนี้เลยแบบดีขึ้นแต่ยังไม่หายนะคะคือก็ยังมีอาการแบบแน่นอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ดีขึ้นที่แบบ อยากทำอย่างอื่นแล้วคือก่อนหน้าเนี้ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีแรงที่จะอยากทำอะไรคือเราก็เก็บแรงไว้แบบวันทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยวันที่ไม่ทำงานก็อยากนอนพักอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเครียดด้วยแหละหมายถึงมันมีความเครียดอะไรต่างๆด้วยที่แบบว่าเราก็กังวลไงว่าเราเป็นอะไรทำไมเราไม่หายสักทีหนึ่งทำไมเรายังเป็นอย่างงี้อยู่ตื่นขึ้นมาทุกเช้าหวังว่ามันจะหาย ตอนเช้าดีขึ้นทุกวันแต่ว่าพอเริ่มกินข้าวอ้าวเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้เหนื่อยท้อแท้มากเลยแบบว่าเลยไม่ค่อยได้มาแบบ
เอ่อเล่นกับทุกคนเยอะเพราะว่าก็มีแบบอารมณ์ท้อแท้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่วันที่เราได้ไปเจอกันในงานที่ไป Alpha Camp เนาะอันนั้นวันนั้นไม่เป็นนะทุกคนหรือว่าที่เจนเป็นเพราะว่าเจนเครียดด้วยหรือเปล่าเจนก็เลยแบบว่าไม่หายสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอเหมือนแบบเราเอ่อสมมุติเราอยู่คนเดียวใช่ไหมเราก็จะเริ่มแบบกังวลกับ อาการของเราแหละแต่ถ้าเราแบบออกไปเจอทุกคนได้ไปเจอแบบทุกคนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้อะไรเงี้ยอืมนี่ว่าอาจจะมีเรื่องความเครียดเกี่ยวด้วยพูดเองสรุปเองนั่นแหละก็เลยแบบว่าช่วงที่ผ่านมาก็เลยต้องจัดการตัวเองประมาณหนึ่งนะคะก็ฝากถึงทุกคนว่าอย่าเครียดแล้วก็กินอาหารให้ตรงเวลานะ เพราะว่ามันไม่เลิศเลยนะเนี่ยแต่ว่าคือคุณหมออะก็ยังบอกว่าถ้ากินยาเซตนี้ไม่หายอะแปลว่าน่าจะแบบเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าเรื่องนี้แล้วคือเพราะก่อนหน้าเนี้ยช่วงก่อนหน้านี้เลยนะประมาณแบบครั้ง2ครั้งแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนในปีนี้นะคะก็มีอาการกรดไหลย้อนเหมือนกันแล้วก็พอมันเป็นบ่อยก็คุณหมอบอกว่าอาจจะแบบ เป็นแผลในกระเพาะเลยหรือเปล่าถ้ามันไม่หายอะไรเงี้ยคือเขาก็อธิบายเป็นภาพๆให้เราเข้าใจอะว่าแบบว่าถ้าแบบเรากินอาหารไม่ตรงเวลาน้ำย่อยออกมาไม่ตรงเขาก็จะมาแบบย่อยกระเพาะเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะเราก็บอกว่าถ้ามันเกิดหลายครั้งเขาก็อาจจะแบบจนถึงแบบชั้นลึกไปโดนเป็นแผลไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ายังไม่หายก็ให้ไปลองตรวจใหม่ให้มันลึกกว่าเดิมอะไรงี้ โอ๊ยแต่ตอนนี้ก็คือไม่สบายใจขึ้นนะคะเพราะว่ากินยานี้แล้วรู้สึกดีขึ้นแต่อาการก็ยังมีอยู่นั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคนกำลังรักษาเป็นอย่างดีเพราะว่าอยากกินเอ่อของอร่อยมากๆเลยตอนนี้อยากกินแบบไอ้ติมอะไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่ก็ให้หายก่อน ก็เลยแบบบางวันมันก็นอนเร็วเนาะบางวันก็แบบว่าต้องแบบทำงานเลยแบบว่านอนเร็วดีกว่าเพราะว่าจะได้แบบรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าจนมาเห็นกับตาเกินไปเปล่าไม่เคยเป็นนะเว้ยเราก็คิดว่าเราอะดูแลดีแล้วนะเว้ยแต่มันยังไม่ค่อยดีมาก ร่างกายมันเริ่มเอาแล้วนะมันเริ่มฟ้องแล้วนะว่าเอ๊ยดูแลตัวเองนิดหนึ่งแต่เอาจริงๆนะแจเป็นคนดูแลตัวเองแจรู้สึกว่าแจอะเป็นคนดูแลตัวเองประมาณหนึ่งนะแบบคือแทบจะไม่ได้แบบ แต่ว่าด้วยอาหารอะไรอย่างงี้มั้งอาจจะเป็นคนแบบชอบกินมันอย่างที่ทุกคนหลายๆคนรู้อะไรเงี้ยชอบกินมันจนก่อนหน้าเนี้ยก็ตรวจร่างกายประจำปีทุกปีมาเป็นเวลาประมาณแบบ4-5ปีได้แล้วถึงเปล่าไม่รู้ประมาณเนี้ยแหละประมาณ4ปีได้แล้วก็เจอเรื่องคอเลสเตอรอลตลอดอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าเรายังเด็กไงเราแบบเดี๋ยวเราดูแลก็ได้อะไรเงี้ย จนเหมือนปีเนี้ยเพิ่งเคยมาเป็นกรดไหลย้อนแบบหนักๆครั้งแรกเราก็เลยต้องงดกินอาหารมันไปเลยในช่วงนั้นเราก็เลยตอนเนี้ยก็เลยกินมันได้น้อยลงแต่ยังชอบอยู่นะแต่ว่าตอนเนี้ยก็เริ่มแบบพอมันเป็นหลายครั้งเริ่มแบบหรือต้องน้อยกว่านี้อาจจะต้องน้อยกว่านี้แล้วล่ะเห็นเปล่าชีวิตขาหมูของฉันล่ะ
แต่นั่นแหละก็อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราก็ดูแลตัวเองดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแจงก็กำลังดูแลตัวเองอยู่เหมือนกันก็หากทุกคนแบบรักษาสุขภาพนะคะออกกำลังกายเยอะๆดูแลเรื่องอาหารการกินดีๆเพราะว่าจริงๆแบบนี่ว่าเดี๋ยวนี้แบบมลภาวะมลพิษอะไรมันเยอะฝุ่นเฟิ่นอะไรเงี้ยมันทำให้ภูมิต้านทานของเรามันต่ำลงรวมถึงแบบอะไรหลายๆอย่างเอาจริงๆนะนี่ว่าที่ไม่หายด้วยเพราะเกิดจากความเครียดมันไม่ใช่เครียดแค่เรื่องแบบเอ่อ ที่เราเป็นอะไรนะแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่แบบทำให้เราแบบคิดแล้วก็เครียดแล้วก็แบบอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรวมถึงข่าวสารบ้านเมืองด้วยอีกอะไรเงี้ยมันหลายอย่างมันทำให้แบบเราเกิดความเครียดขึ้นมาได้ก็อยากให้ทุกคนแบบเอ่อหาเวลาแบบดูแลตัวเองหรือว่าหาช่วงเวลาที่แบบเราได้ผ่อนคลายจริงๆนะแบบ ช่วงเวลาที่ไม่ต้องคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบหัวเราะได้หัวเราะได้ยิ้มได้แบบผ่อนคลายจิตใจจริงๆอย่างเงี้ยเพราะว่านี่ว่าตอนนี้แบบอะไรหลายๆอย่างมันก็ดูทำให้เราเกิดความเครียดได้ง่ายนะคะแล้วก็นี่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยที่ทำให้เราแบบ รู้สึกทำให้เราแบบป่วยหรือว่าไม่สบายได้ง่ายอะไรเงี้ยถ้าจิตใจเราดีหรือว่าแจ่มใสมากๆอาจจะเป็นแบบสร้างภูมิต้านทานให้เราได้มากกว่ารวมถึงแบบการพักผ่อนด้วยก็ควรพักผ่อนให้เพียงพออันนี้ทุกคนก็บอกมาเหมือนกันเนาะว่าแบบว่า พักผ่อนดีก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็มีวันหนึ่งที่นอนเยอะมากเหมือนกันวันนั้นนอนเร็วมากตื่นขึ้นมาแบบอุ๊ยดีเลยร่างกายแบบดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกวันหนึ่งดันมานอนดึกอีกก็เออเราก็แบบเครียดอย่างเงี้ยบางทีแบบเราไถโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันไปเจอข่าวเครียดเราก็หยุดดูแล้วก็อยากรู้ไง ดูไปก็เครียดไปก่อนนอนอีกบางทีก็ทำให้เราหลับไม่เต็มที่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบผ่อนคลายกันก่อนนอนนะคะแล้วก็อย่าเครียดมากสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะเป็นห่วงนะทุกคนแล้วแจนก็จะดูแลตัวเองให้ดีทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกันนะคะเล่าสู่กันฟังนะแล้วก็พรุ่งนี้ใครมาเจอกันก็ เช้าไหมนะเขานัดกี่โมงนะได้เจอทุกคนกี่โมงก็ขอให้เดินทางมาปลอดภัยนะคะมาเติมกันเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขแล้วกันเจอกันให้หายเครียดให้ได้ยิ้มให้ได้หัวเราะสนุกสนานร่าเริงเนาะโอเคก็ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้ากันนะฝันดีนะคะทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอตื่นมากินน้ำแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะบางทีมันก็อาจจะดูเป็นคำพูดที่แบบเอ่อเบสิกอะเนาะแบบว่าเราก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็จะดีกับเรากับสุขภาพของเรานะคะ ก็แจงก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน จะได้แบบมีแรงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมาเจอทุกคน ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วมาเจอกันนะคะแฮปปีไปด้วยกันสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะยังมีอีกหลายงานเลยที่ให้เจอกันมันเป็นวันธรรมดาด้วยเนาะพรุ่งนี้ใช่ไหม ก็ดูแลตัวเองนะครับไปแล้วนะบ๊ายบายฝันดีค่ะเจอกันครับ